ฝนพี่น้องฝนกันมาเลยที่มากับฝนมิกสโนว์ฝนกับสโนว์มันมิกกันมันเห็นเป็นน้ำแข็งที่อันตรายที่สุดนี่บนพื้นเบื้องนะลานจอดรถที่เราน้ำแบบเรื่องมากเลยเมื่อกี้ขี่รถมาแล้วรถมันเสียหลักเพราะมันถนนมันลื่นนะแล้วก็ตี3:54ตี3:50เป็นตี3:50น้ำแข็งก็คือข้างบ้านนั่นเลยบ้านเราอากาศดีไปมาทางไหนก็สะดวกปลอดภัยเลยอยู่ต่างประเทศหรืออเมริกาหน้าหนาวนะแบบนี้อันตรายที่สุดมีคนพี่น้องมันจะเป็นอาการไปในเบิดเมืองอะไรจนหัวท้องพองเลยมันเป็นมาตั้งแต่8-9 โมงเมื่อวานเลยนะประมาณ2-3 ทุ่มเมื่อวานเมื่อคืนนี้อันตรายนะพี่น้องคลิปกันนะVery danger, man. Very danger. Balls of ice. My God. PC พี่น้อง PC ด้วย Thank you man Thank you แม่